ลาโชวาทชาดกว่าด้วยวิธีชนะละไตรปิฎกอัตถกถาลาโชวาทชาดกพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปราลภโอวาทของพระราชาตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าทันหังทันหัสสาคิปติดังนี้ในวันหนึ่งพระเจ้าโกศลทรงวินิจฉัยคดีเรื่องหนึ่งซึ่งวินิจฉัยไว้ไม่ดีมีอคติเสร็จแล้วเสวยพระกยาหารเช้าทั้งมีพระหัตถ์เปียกเสด็จขึ้นทรงราชรถที่จัดไว้เรียบร้อยแล้วเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทรงหมอบลงแทบพระบาทอันมีสิริดุจดอกปทุมบานถวายบังคมพระศาสดาประทับนั่งหน้าที่สมควรส่วนข้างหนึ่งลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสปฏิสันถานกับพระเจ้าโกศลว่าขอต้อนรับมหาบพิตรพระองค์เสด็จมาจากไหนแต่ยังวันพระเจ้าโกศลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันนี้ข้าพระองค์วินิจฉัยคดีเรื่องหนึ่งซึ่งวินิจฉัยไว้ไม่ดีจึงไม่มีโอกาสบัดนี้พิจารณาคดีนั้นเสร็จแล้วจึงบริโภคอาหารทั้งที่มือยังเปียกมาเฝ้าพระพุทธองค์นี่แหละพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าขอถวายพระพรชื่อว่าการวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรมเป็นความดีเป็นทางสวรรค์แท้ก็ข้อที่มหาบพิตรได้โอวาทจากสำนักของผู้เป็นสัพพัญญูเช่นตถาคตทรงวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรมนี้ไม่อัศจรรย์เลยการที่พระราชาทั้งหลายในการก่อนทรงสดับโอวาทของเหล่าบัณฑิตทั้งที่ไม่ใช่สัพพัญญูแล้วทรงวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรมเว้นอคติสี่อย่างบำเพ็ญทศพิธราชธรรมไม่ให้เสื่อมเสียเสวยราชสมบัติโดยธรรมบำเพ็ญทางสวรรค์เสด็จไปแล้วนี่แหละน่าอัศจรรย์พระเจ้าโกศลกราบทูลอาราธนาพระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าถวายในอดีตครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระราชานั้นได้ถวายการบริหารพระครรภ์เป็นอย่างดีทรงประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาโดยสวัสดิภาพในวันขนานพระนามพระชนกชนนีได้ทรงตั้งพระนามของพระโพธิสัตว์ว่าพรหมทัตกุมารพรหมทัตกุมารนั้นได้เจริญวัยขึ้นโดยลำดับเมื่อพระชนได้16 พรรษาเสด็จไปเมืองตากศิลาทรงสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกแขนงเมื่อพระชนกสวรรคตทรงดำรงอยู่ในราชสมบัติครอบครองราชสมบัติโดยทำนองคลองธรรมทรงวินิจฉัยคดีไม่ลุ่มอคติมีฉันทาคติเป็นต้นเมื่อพระองค์เสวยราชสมบัติโดยทำอย่างนี้แม้พวกอมาตย์ต่างก็วินิจฉัยคดีโดยธรรมเหมือนกันเมื่อคดีทั้งหลายได้รับการวินิจฉัยโดยธรรมจึงไม่มีคดีโกงเกิดขึ้นเพราะไม่มีคดีโกงเหล่านั้นการร้องทุกข์ณพระลานหลวงเพื่อให้เกิดคดีก็หมดไปพวกอมาตย์นั่งบนบัลลังก์วินิจฉัยตลอดวันไม่เห็นใครๆมาเพื่อให้วินิจฉัยคดีต่างก็ลุกกลับไปสถานที่วินิจฉัยคดีก็ถูกทอดทิ้งพระโพธิสัตว์ทรงดำริว่าเมื่อเราครองราชสมบัติโดยธรรม
ไม่มีผู้คนมาให้วินิจฉัยคดี ไม่มีผู้มาร้องทุกข์สถานที่วินิจฉัยคดีก็ถูกทอดทิ้งบัดนี้เราควรตรวจสอบโทษของตนครั้นเรารู้ว่านี่เป็นโทษของเราจากละโทษนั้นเสียประพฤติในสิ่งที่เป็นคุณเท่านั้นจำเดิมแต่นั้นมาพระโพธิสัตว์ก็ทรงสำรวจดูว่าจะมีใครๆพูดถึงโทษของเราบ้างหนอครั้นไม่ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษในระหว่างข้าราชบริพารภายในทรงสดับแต่คำสรรเสริญคุณของพระองค์ถ่ายเดียวทรงดำริว่าชลอยชนเหล่านี้ล้อเกรงกลัวเราจึงไม่กล่าวถึงโทษกล่าวแต่คุณเท่านั้นจึงทรงสอบข้าราชบริพารภายนอกแม้ในหมู่ข้าราชบริพารเหล่านั้นก็ไม่ทรงเห็นจึงทรงสอบชาวเมืองภายในพระนครทรงสอบชาวบ้านที่ทวารทั้งสี่นอกพระนครแม้ในที่นั้นก็มิได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษทรงสดับแต่คำสรรเสริญของพระองค์ถ่ายเดียวจึงทรงดำริว่าเราจักตรวจสอบชาวชนบทดูทรงมอบราชสมบัติให้เหล่าอมาตย์เสด็จขึ้นรถไปกับสารถีเท่านั้นทรงปลอมพระองค์มิให้ใครรู้จักเสด็จออกจากพระนครพยายามสอบสวนชาวชนบทจนเสด็จถึงภูมิประเทศชายแดนก็มิได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษทรงสดับแต่คำสรรเสริญพระคุณจึงทรงบ่ายพระพักตร์สู่พระนครเสด็จกลับตามทางหลวงจากเขตชายแดนในเวลานั้นแม้พระเจ้าโกศลพระนามว่าพันลิกะก็ทรงครอบครองราชสมบัติโดยธรรมทรงตรวจสอบหาโทษในบรรดาข้าราชบริพารภายในเป็นต้นมิได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษเลยทรงสดับแต่คำสรรเสริญพระคุณของพระองค์เหมือนกันจึงทรงตรวจสอบชาวชนบทได้เสด็จถึงประเทศนั้นกษัตริย์ทั้งสองได้ประจันหน้ากันในทางเกวียนอันราบลุ่มแห่งหนึ่งไม่มีทางที่จะหลีกกันได้สารถีของพระเจ้าพันลิกะจึงพูดกับสารถีของพระเจ้าพาราณสีว่าจงหลีกรถของท่านสารถีของพระเจ้าพาราณสีก็ตอบว่าพ่อมหาจำเริญขอให้ท่านหลีกรถของท่านเถิดบนรถนี้มีพระเจ้าพรหมทัตมหาราชผู้ครอบครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีประทับนั่งอยู่สารถีอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดว่าพ่อมหาจำเริญบนรถนี้พระเจ้าพันลิกามหาราชผู้ครอบครองราชสมบัติในแคว้นโกศลก็ประทับนั่งอยู่ขอท่านได้โปรดหลีกรถของท่านแล้วให้โอกาสแก่รถของพระราชาของเราเถิดสารถีของพระเจ้าพาราณสีดำริว่าแม้ผู้ที่นั่งอยู่ในรถนี้ก็เป็นพระราชาเหมือนกันเราจะควรทำอย่างไรดีหนอนึกขึ้นได้ว่ามีอุบายอย่างหนึ่งเราจะถามถึงวัยให้รถของพระราชาหนุ่มหลีกไปแล้วให้พระราชทานโอกาสแก่พระราชาแก่ครั้นตกลงใจแล้วจึงถามถึงวัยของพระเจ้าโกศลกาสารถีแล้วกำหนดไว้ครั้นทราบว่าพระราชาทั้งสองมีวัยเท่ากันจึงถามถึงปริมาณราชสมบัติกำลังทรัพย์ยศชาติโคตรตระกูลประเทศครั้นทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ครอบครองราชสีมาประมาณฝ่ายละ300 โยชน์มีกำลังทรัพย์ยศชาติโคตร
ตระกูลและประเทศเท่ากันแล้วคิดต่อไปว่าเราจะให้โอกาสแก่ผู้มีศีลจึงถามว่าพ่อมหาจำเริญศีลและมารยาทของพระราชาของท่านเป็นอย่างไรเมื่อเขาประกาศสิ่งที่เป็นโทษแห่งพระราชาของตนโดยนึกว่าเป็นคุณจึงกล่าวคาถาแรกว่าพระเจ้าพัลลิการาชทรงชนะคนกระด้างด้วยความกระด้างทรงชนะคนอ่อนโยนด้วยความอ่อนโยนทรงชนะคนดีด้วยความดีทรงชนะคนไม่ดีด้วยความไม่ดีพระราชาพระองค์นี้เป็นเช่นนั้นดูก่อนสารถีท่านจงหลีกทางถวายพระราชาของเราเถิดลำดับนั้นสารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวกับสารถีของพระเจ้าพัลลิกะว่าท่านกล่าวถึงคุณของพระราชาของท่านหรือเมื่อเขาตอบว่าใช่แล้วสารถีของพระเจ้าพาราณสีจึงกล่าวต่อไปว่าภิว่าเหล่านี้เป็นพระคุณสิ่งที่เป็นโทษจะมีเพียงไหนสารถีของพระเจ้าพัลลิกะกล่าวว่าเหล่านี้เป็นโทษก็ตามเถิดแต่พระราชาของท่านมีพระคุณเช่นไรเล่าสารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังแล้วกล่าวคาถาที่สองว่าพระเจ้าพาราณสีทรงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธทรงชนะคนไม่ดีด้วยความดีทรงชนะคนตนีด้วยการให้ทรงชนะคนพูดหล่อแหลด้วยคำสัตย์พระราชาพระองค์นี้เป็นเช่นนั้นดูก่อนสารถีท่านจงหลีกทางถวายพระราชาของเราเถิดเมื่อสารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวอย่างนี้แล้วพระเจ้าพัลลิกะและสารถีทั้งสองก็เสด็จและลงจากรถปลดมาถอยรถถวายทางแด่พระเจ้าพาราณสีพระเจ้าพาราณสีถวายโอวาทแด่พระเจ้าพัลลิกะว่าธรรมดาพระราชาควรทรงกระทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วเสด็จไปกรุงพาราณสีทรงกระทำบุญมีทานเป็นต้นทรงเพิ่มพูนทางสวรรค์ในเวลาสุดสิ้นพระชนแม้พระเจ้าพัลลิกะก็ทรงรับพระโอวาทของพระเจ้าพาราณสีทรงสอบสวนชาวชนบทเสด็จไปทั่วพระนครไม่เห็นมีผู้กล่าวโทษของพระองค์จึงกระทำบุญมีทานเป็นต้นทรงเพิ่มพูนทางสวรรค์ในเวลาสุดสิ้นพระชนพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาเพื่อทรงถวายโอวาทแด่พระเจ้าโกศลแล้วทรงประชุมชาดกว่านายสารถีของพระเจ้าพัลลิกะในครั้งนั้นได้เป็นพระโมคคัลลานะพระเจ้าพัลลิกะได้เป็นพระอานนท์สารถีของพระเจ้าพาราณสีได้เป็นพระสารีบุตรส่วนพระราชาคือเราตถาคตชะนี้แล